ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยโดนบูลลี่หรืออาจจะเคยบูลลี่คนอื่นแล้วไม่รู้ตัวหรือเปล่าวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของผมให้ฟังครับผมเนี่ยเห็นภายนอกนะเราอาจจะเป็นคนแบบดูเฮฮาสนุกสนานไวยพจน์เพชรพฤษพามอะไรอย่างนี้ได้แต่ผมบอกเลยนะครับว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่โดนบูลลี่มาหลายดอกมากในชีวิตแล้วมันเป็นสิ่งที่แม่งแย่ใช้คำว่าแม่งเป็นเรื่องที่แย่มากๆในสิ่งที่ผมโดนมานะผมโดนมาตั้งแต่ประถมเลยคือตอนประถมครับผมเป็นเด็กพูดมากเราพูดมากเราเป็นคนพูดมากพูดไม่รู้เรื่องและอีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยเป็นคนคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยเพราะว่าตอนเด็กเราโตมาไม่เหมือนชาวบ้านเขาเด็กทุกคนจะได้ดูการ์ตูนตอนเย็นใช่ไหมผมไม่ได้ดูเพราะแม่ผมไม่ให้ผมไปเต้นแอโรบิกแม่บอกว่าการเต้นแอโรบิกออกกำลังกายแล้วเราจะได้ดีเสาร์อาทิตย์ทุกคนจะได้ดูโลกการ์ตูนมหาสนุกผมจะไม่ได้ดูเพราะว่าตอนนั้นผมต้องไปขายของที่จตุจักรเพราะว่าสถานภาพที่บ้านก็ไม่ได้ดีอะไรมากเราก็ต้องไปช่วยที่บ้านขายของเลยทำให้ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเรื่องการ์ตูนไปคุยกับเพื่อนในวัยเด็กเท่าไหร่เด็กประถมมันคุยแต่เรื่องการ์ตูนอยู่แล้วซึ่งก็เข้าใจครับก็เลยทำให้ผมคุยกับใครไม่รู้เรื่องเราก็จะคุยในเรื่องที่เราอยากจะคุยเนาะเลยทำให้ผมเนี่ยคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องบ้างแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับในแง่ความเป็นจริงคุณครูควรจะมาช่วยเหลือตรงนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเนาะเข้ากับเพื่อนไม่ได้หรืออะไรหรือเปล่าแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นครับครูไม่ได้ take action อะไรกับตรงนั้นเลยครับครูกับพูดหน้าชั้นว่าไอ้โฟร์ย้อนก่อนนิดนึงคือก่อนที่จะมีคำว่าไอ้โฟร์เนี่ยโรงเรียนตอนเปิดเทอมใหม่ใช่ไหมมันจะต้องให้จัดว่าต้องนั่งที่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนมันก็จะหาที่นั่งกันครูเขาก็จะเข้ามาแล้วเขาก็จะบอกเดี๋ยวคนนั้นนั่งคู่คนนี้นะคนนี้นั่งคู่คนนั้นนะตึ๊ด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 จนกระทั่งมาถึงผมเป็นเลขที่สุดท้ายธนกรธนกรมาจากห้องนี้นี่ห้องนี้จำได้ว่าตอนห้องนี้ครูเขาบอกว่าเธอพูดคนเดียวเธอพูดไม่รู้เรื่องนี่เธอพูดไปเรื่อยนี่โอเคงั้นเธอไปเป็นเพื่อนกับถังขยะแล้วกันจับผมนั่งคู่กับถังขยะผมก็เลยกลายเป็นโฟร์เพื่อนถังขยะตั้งแต่ประถมทั้งประถมเลยคือมีเพื่อนสนิทเป็นถังขยะนะครับแล้วก็โดนจับนั่งอยู่งั้นแล้วก็โดนเพื่อนล้อว่าไอ้ขยะเปียกมาตลอดซึ่งในทางกลับกันผมไม่เคยโกรธเพื่อนผมเลยนะที่ล้อผมว่าเป็นไอ้ขยะเปียกแต่ผมรู้สึกว่าครูครับที่ครูทำครูอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นแม่งเอฟเฟกต์กับชีวิตผมมากๆนะครับผมเริ่มเป็นโฟร์ไอ้ถังขยะหลังจากที่ผมมาเรียนที่กรุงเทพตอนป .2 ป .3 เนี่ยผมกลายเป็นโฟร์ที่เป็นเพื่อนกับถังขยะละมาป .4 มีครูคนหนึ่งที่ก็รู้ว่าผมเป็นโฟร์เพื่อนถังขยะแหละจู่ๆอุตริอยากจะจัดกิจกรรมขึ้นมาเป็นการให้เด็กเปิดใจคุยกันเด็กป .4 จะเปิดใจคุยกันทำหาอะไรผมก็ไม่เข้าใจแต่ให้มาเปิดใจคุยกันเอาเพื่อนทั้งห้องมายืนพูดว่าไม่ชอบใครในสถานภาพที่เราเป็นโฟร์เพื่อนถังขยะเราเป็นตัวลงอยู่แล้วเพื่อนมันก็พูดถึงแต่เราโฟร์ไม่ดีโฟร์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นปึ๊บในเวลา1คาบเรียนจนกระทั่งมาถึงคิวที่ผมต้องพูดกับเพื่อนกลับไปบ้างเพราะว่าผมคือเลขที่สุดท้ายกริ๊งออดดังทุกคนเฮ้กลับบ้านฮากันครูก็เดินขำออกไปปล่อยผมที่เป็นโฟร์ที่โดนเพื่อนทั้งห้องด่าเราว่าไม่ชอบเราอย่างงู้นนี้อย่างนั้นบ้างไม่ได้สวนอะไรกลับไปเลยนั่นแหละครับผมก็ขอบอกไว้เลยว่าตรงนี้ว่าผมไม่ได้โกรธอะไรเพื่อนผมเลยที่พูดในวันนั้นเพราะมันเป็นเด็กแต่กูโกรธมึงครูการที่ครูทำกับผมในครั้งนั้นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับป .5 ป .4 หลังจากนั้นต่อมาป .5 ป .6 มันทำให้ผมไม่กล้าเข้าสังคมผมไม่มีเพื่อนผมไม่อยากโทษใครผมโทษตัวเองก็ได้ผมอาจจะเป็นโฟร์เพื่อนถังขยะที่คุยกับถังขยะจนชินแต่สิ่งที่มันส่งผลกับผมครับมันทำให้ผมมีเพื่อนในจินตนาการตัวเองขึ้นมาเลยผมจำได้เลยว่าตอนนั้นผมชอบเล่นล็อกแมนแม่ผมชอบเล่นล็อกแมนผมชอบเล่นล็อกแมนผมมีเพื่อนสนิทเป็นล็อกแมนยืนอยู่ข้างๆผมตัวสีฟ้าตึ้งตรงนี้แล้วก็มีเพื่อนเป็นบรูซที่เป็นตัวพี่ชายของล็อกแมนเพื่อนสนิทผมมีคนนึงอยู่ตรงนี้เชื่อไหมเชี่ยผมเคยนั่งอยู่ในห้องนอนบ้านตัวเอง3 คนล้อมวงคุยกันคุยกับเพื่อนในจินตนาการมันใช่เรื่องไหมวะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะผมถึงขั้นว่าผมจินตนาการในหัวเราได้ยินเสียงเพลงแล้วเหมือนเราได้ฟังเพลงจริงๆอยู่อย่างนั้นทำได้เลยในสมัยนั้นฟังแล้วมันอาจจะเหมือนเป็นความสามารถพิเศษบางอย่างนะครับแต่แม่งเศร้าเฮี้ยๆในตอนนั้นมันรู้สึกว่าแบบทำไมโลกใบนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกูหรือยังไงวะอะไรเงี้ยแต่เราก็เด็กมากเนาะแล้วก็ไม่ได้เข้าใจในตรงนั้นจนกระทั่งผมได้เข้ามัธยมครับได้เข้าโรงเรียน3 เสนวิทยาลัยครับเป็นโรงเรียนที่ดีมากการเรียนการสอนดีและเพื่อนๆน่ารักมากผมรักโรงเรียนนี้มากขอบคุณมากๆที่
ที่ผมได้เข้าโรงเรียนนี้ทำให้ผมได้รู้ตัวเองว่าเฮ้ยกูไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเข้ากับเพื่อนคนที่มีปัญหาคือครูไอ้สัตว์เป็นไรวะ นั่นแหละครับอ่ะเหมือนจะหมดกับเรื่องของการที่ผมโดนบูลลี่นะมันเหมือนจะหมดจริงๆตอนผมเรียนมัธยมอะครับมันก็ม.1 ม.2 ม.3 แล้วก็เรียนตามปกติครับแล้วคือผมต้องขอบอกนิดนึงว่าพ่อแม่ของผมเนี่ยเขาแยกทางกันตอนผมม.1ม.2 ม.3 ผมก็เลยได้ใช้ชีวิตแบบฟรีดอมนิดนึงเราก็ใช้ชีวิตฟรีดอมค่อนข้างใช้ได้ครับก็ใช้ชีวิตสำเร็จเทเมาเต็มที่และได้อยู่กับบรรดาจิกโกบ้างอยู่กับนู่นนี่นั่นบ้างเลยทำให้เรากลายเป็นคนห้าวๆกลางๆหน่อยอะไรเงี้ยครับจนกระทั่งม.3 มีโอกาสได้เข้ามาทำงานที่ตึก GMM Grammy นะครับได้มาทำรายการก็ดีใจมากครับที่ได้ทำตรงนั้นครับแต่อันนี้ผมขอแชร์ในอีกเรื่องนึงที่โดนบูลลี่ตอนประถมเสร็จปุ๊บมาต่อตอนพาร์ททำงานเลยเพราะเราได้ทำงานไวเนาะคือผมรักพี่ๆที่ทำงานกับผมทุกคนนะผมพูดตรงนี้ไว้ก่อนเลยผมรักพวกพี่มากพวกพี่ดีกับผมในหลายๆเรื่องแต่มันมีบางเรื่องที่อันนี้ผมขอแชร์ในมุมที่ผมโดนละกันแล้วผมรู้สึกแต่ผมเชื่อว่าไม่รู้ว่าพี่จะจำมันได้หรือเปล่านะแต่ผมเคยโดนจริงๆมันหลายแมตช์มากนะครับถ้าเกิดใครที่เคยเห็นผมมาก่อนหน้านี้ว่าผมแม่งโดนอีกแล้วโดนอันนั้นแล้วโดนอันนี้อีกแล้วโดนอันนั้นอีกแล้วแต่ต้องอธิบายอย่างนี้ครับการสิ่งที่โดนในรายการมันคือสิ่งที่ดีนะเพราะว่าศาสตร์ตลกมันจะมีชงปูรับตบแล้วก็ตัวโดนใช่ไหมแต่ละตัวมันจะมีตัวชงตัวปูตัวรับตัวตบตัวโดนตัวชงนึกให้ง่ายๆก็เป็นพี่บอลเชิญยิ้มก็จะเป็นคนคอยโจ๊ะมุกชงชาวบ้านตัวรับก็จะเป็นแบบพี่แจ๊สชวนชื่นที่มีอะไรเข้ามาปุ๊บเขาก็จะรับแล้วก็คอยส่งต่อไปปุ๊บหรือว่าจะเป็นตัวตบก็ได้ตัวตบก็คือตัวที่ทำให้มันฮาตัวโดนคือคนที่ขายเรื่องสังขารต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นทางศาสตร์ตลกของเขาซึ่งไอ้เรื่องนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรและอีกอย่างนึงคือการเป็นตัวโดนเมื่ออยู่ในช่องในจอทีวีมันคือสิ่งที่ดีเพราะมันคือสิ่งที่ตัวละครตัวนี้คนจะจำได้เป็นตัวโดนในทีวีมันดีฮะแต่เป็นตัวโดนในชีวิตจริงแม่งโคตรไม่ดีเลยผมโดนบูลลี่เยอะมากเวลารายการน้อยแต่เราเล่าเคสใหญ่ๆให้อันหนึ่งเลยแล้วกันผมเป็นคนที่ชอบบีทบ็อกซ์ครับบีทบ็อกซ์คือไอ้ใช้ปากทำเสียงดนตรีครับผมเคยโดนพี่ในแกรมมี่บูลลี่เรื่องการบีทบ็อกซ์ยาวนานมากแต่การบีทบ็อกซ์ของผมมันมีบิ๊กอีพิกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากบีทบ็อกซ์อีกต่อไปครับมันมีเคสหนึ่งครับวันนั้นฮะเป็นวันที่ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วมันคืออีเวนต์อะไรคนพิธีกรในช่องทั้งหมดมารวมกันแล้วก็จู่ๆว่าต้องไปงานสักงานหนึ่งร่วมกันผมจำไม่ได้แล้วว่างานอะไรแล้วก็ทางทีมงานเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนแยกย้ายกันขึ้นรถนะแยกย้ายขึ้นรถนะใครจะขึ้นรถคันไหนเอาเลยแล้วแต่ว่าใครอยากนั่งกับใครนั่งได้เลยจู่ๆมีพี่พิธีกรคนหนึ่งครับผมนั่งกับใครก็ได้ครับแต่ผมไม่นั่งกับไอ้โฟร์เดี๋ยวแม่งปื้ดจะปื้ดในรถนอนไม่ได้อีกทุกคนในห้องแม่งหาฮ่าผมเป็นคนที่โดนนะผมแม่งก็ยิ้มก็ขำไปกับเขาแต่ตอนนั้นในใจไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้นคือยังไม่ได้คิดอะไรแต่แม่งจะมาคิดตอนนี้ฮะหลังจากที่เขาพูดประโยคนั้นเสร็จปุ๊บคนในห้องประชุมครับเขาก็ไปจับกลุ่มกันเข้ารถคันนู้นคันนี้คันนั้นปั๊บจนเหลือผมคนเดียวผมไม่กล้าไปจอยรถกับใครแล้วก็ไม่ได้มีใครชวนผมไปนั่งรถใครด้วยผมต้องเดินไปหาพี่ทีมงานที่ผมคิดว่าเขาน่าจะรักผมแหละก็บอกว่าพี่ผมนั่งรถคันไหนได้บ้างพี่เขาบอกเดี๋ยวพี่ลองไปคุยกับเขาให้นะเดี๋ยวโฟร์ลองนั่งคันนี้ละกันผมก็ได้ขึ้นไปบนรถคันนั้นครับพอขึ้นไปถึงปุ๊บทุกคนในรถพอเห็นว่าผมขึ้นมาปุ๊บก็มีพี่คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าไอ้โฟร์มึงนั่งรถคันนี้กูมึงนั่งเงียบๆไปนั่งท้ายรถไม่ต้องปึ๊ดด้วยไอ้เหี้ยคนเขาจะนอนไอ้เหี้ยตลอดการเดินทางพวกมึงก็คุยเล่นกันไม่เห็นมีใครนอนสักคนเลยแล้วผมแม่งคุยกับใครไม่ได้เพราะว่าเขาพูดอย่างนั้นมากับผมใช่ไหมผมแม่งก็นั่งเล่นมือถือก็นั่งเงียบๆไปแต่หลังจากนั้นมาลงจากรถพี่เขาไปทำต่อเว้ยเขารถทุกคันมันก็มาจอดที่เดียวกันแล้วมันก็มารวมตัวกันนะทุกคนเขาก็แบบลงมาคุยกันนู่นนี่นั่นจู่พี่เขาก็ไปคุยเล่นกันบอกเนี่ยโอ๊ยเนี่ยกูนั่งคันเดียวกับไอ้โฟนไอโฟนปืนตลอดทางเลยพวกกูไม่ได้นอนกันทุกคนแม่งก็หาเชื่อไหมทุกวันนี้ผมไม่ได้บีทบ็อกซ์แล้วนะผมแม่งแทบจะไม่บีทบ็อกซ์แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าแม่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผมโดนด่าทั้งที่ทุกวันนี้กลับมานั่งคิดดูใหม่ประชากรที่แม่งบีทบ็อกซ์ในประเทศไทยได้เนี่ยแม่งมีอยู่นิดเดียวเองมันควรจะเป็นจุดเด่นดีวะทำไมมันถึงกลายปมด้อยกูซะอย่างนั้นแปลกดีเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ว่าอะไรกับตรงนั้นครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่ผมโดนมาแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแรงมากคือนั่งแต่งหน้าอยู่กับพิธีกรในช่องหลายๆคนอยู่ร่วมกันจู่ๆมีพี่พิธีกรคนนึงถามผมครับว่าโฟร์กูถามมึงหน่อยดิว่าไงครับพี่ตอนเด็กเนี่ยไม่ตอนเด็กเนี่ยมึงครอบครัวมึงเนี่ยพ่อแม่อยู่ด้วยกันปะวะ
พ่อแม่ผมเลิกกันตั้งแต่ผมม.1อะนะพี่ทำไมหรออ๋อกูก็ว่าโตมาแบบนี้เลยไม่แปลกใจทุกคนแม่งหาผมก็หาแต่ที่ผมต้องหาเพราะเดี๋ยวกูต้องลงไปถ่ายรายการต่อแล้วถ้าเกิดกูเศร้าขึ้นมากูจะถ่ายรายการต่อได้ไหมวะแล้วบูธองค์รวมในห้องนั้นมันจะเสียไหมวะเก็ตไหมเข้าใจความรู้สึกผมไหมผมไม่ได้อยากตลกผมแม่งต้องตลกไปงั้นน่ะตอนที่ผมทำงานในช่องอ่ะผมแม่งโดนบูลลี่หลากหลายมากๆอ่ะในหลายๆจุดที่ผมโดนมาผมแม่งไม่อยากให้คือผมไม่อยากมานั่งเล่าให้ฟังเนาะเพราะมันจะเป็นเหมือนการระบายมากกว่าแต่ผมบอกเลยนะครับว่าหลายๆครั้งที่ผมโดนมาผมถึงขั้นว่าผมมาไปนั่งอยู่ตรงดาดฟ้าสตูดิโอแล้วก็นั่งแล้วก็มองลงมาแล้วทุกครั้งที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแม่งทำให้ผมถามตัวเองตลอดว่าการที่กูอ่ะเป็นตัวกูอ่ะมันผิดตรงไหนวะในสมัยตอนนั้นน่ะมันยังไม่มีคำว่าภาวะซึมเศร้าแต่ผมรู้แล้วว่าตอนนั้นน่ะผมอยู่ในภาวะซึมเศร้าแน่นอนผมคิดหลายครั้งมากว่าผมอยากจะโดดลงมาแต่โชคดีมากที่กลัวความสูงนะฮะเลยไม่ได้โดดลงมาพามไม่ใช่ดีแล้วที่ไม่ได้โดดลงมาดีแล้วที่ไม่ได้ตัดสินใจอะไรแบบนั้นนะครับแต่แค่มันถามตัวเองมาตลอดว่าทำไมต้องโดนแบบนั้นวะทำไมต้องโดนแบบนั้นวะนั่นแหละครับที่ผมอยากจะแชร์ครับผมเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดที่ผมเล่ามาหรือเรื่องต่างๆที่ผมโดนมาแล้วผมจำรายละเอียดดีเทลทุกอย่างได้ผมกล้าพูดเลยว่าคนที่ทำกับผมอะหลายๆคนจำไม่ได้หรอกครับว่าทำอะไรลงไปบ้างแต่ผมแค่จะบอกอย่างนี้ครับพี่โชคดีมากครับที่คนคนนั้นอะมันเป็นผมเพราะว่าผมถือว่าในเมื่อตอนเด็กอะครูอะเขาบอกให้ผมเป็นเพื่อนสนิทกับถังขยะอยู่แล้วอะผมก็ยอมรับอ้าวงั้นกูเป็นถังขยะให้ก็ได้วันหนึ่งอะขยะมันเต็มอะก็แค่เอาถุงดำไปทิ้งถังมันก็อยู่ต่อเอาถุงดำใบใหม่มาก็เทคอันใหม่ได้โชคดีมากที่ผมเป็นถังขยะใบนั้นครับลองคิดในแง่กลับกันครับถ้าไปทำกับคนอื่นนะแล้วเขากลายเป็นถังขยะเหมือนผมอะแต่ถังเขามันแตกอะพี่ทำไงวะใช่ไหมคนทำอะจำไม่ได้หรอกแต่คนโดนอะมันจำนะเว้ยสุดท้ายนี้ฮะเลิกบูลลี่เถอะครับจะได้ไม่เป็นมะเร็งปอดขอบคุณครับ